สำหรับกิจกรรมต่อไปนะคะคือเรื่องต่อเติมรูปภาพ My City นะคะสำหรับงานนี้เนี่ยเด็กๆต้องใช้ฝีมือในการวาดนิดนึงนะคะก็คือครูจะมีการเริ่มรูปภาพให้นักเรียนหน่อยนึงแล้วให้เด็กๆต่อเติมเป็นเมืองของตัวเองตามจินตนาการได้นะคะเริ่มจากการใช้ดินสอวาดก่อนนะคะแล้วเราก็ต่อเติมเมืองไม่ว่าจะเป็นต่อเติมเป็นก้อนเมฆก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะวาดรถเพิ่มอีกสักคันก็ได้ต่อเติมเป็นรถก็ได้เป็นรถบรรทุกของก็ได้นะคะวาดถนนต่อไปเลยหรือว่าเติมต้นไม้นะคะเติมยังไงก็ได้ตามจินตนาการของเราเลยค่ะนี่ครูก็จะใส่เป็นต้นไม้ขึ้นมาอีกก็ได้วาดตึกเติมหน้าต่างตรงนี้เติมอีกหน่อยก็ได้หรือว่าใส่เส้นถนนนะคะเราจะวาดตึกวาดอะไรซ้อนหรือจะวาดเฮลิคอปเตอร์อยู่บนท้องฟ้าก็ได้นะคะเด็กๆลองวาดดูนะคะเดี๋ยวเราจะวาดพร้อมๆกันเลยเมื่อเราวาดภาพเสร็จแล้วนะคะเราก็ต้องระบายสีต่อเลยแต่เด็กๆสังเกตนะอาจจะมีบางจุดนะคะที่เรายังอาจจะลืมวาดต่อให้เราวาดให้เรียบร้อยเลยนะคะก่อนระบายสีเมื่อเราวาดเสร็จแล้วปุ๊บเราก็เริ่มระบายสีเลยโดยระบายสีนะคะ1เริ่มจากการระบายอะไรก่อนคะ1ระบายขอบก่อนเสมอนะคะเสร็จแล้วนะคะพอเราระบายขอบปุ๊บ1ระบายขอบก่อน2ระบายให้เข้มแล้วก็3ระบายให้ไม่เห็นรูขาวนะคะพยายามใช้สีสันที่หลากหลายระบายเข้าไปในงานของเราอย่างเช่นตึกนึงเนี่ยเรานะคะอาจจะเป็นหน้าต่าง1สีกำแพงตึก1สีก็ได้เราไม่ควรที่จะเป็นสีเดียวทั้งหมดเลยนะคะมันจะทำให้สีมันดูจืดเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราพยายามใช้สีสันที่หลากหลายนะคะค่อยๆระบายไปสำหรับงานนี้เนี่ยเราระบายเฉพาะตัวตึกกับสิ่งที่เราวาดมาตรงท้องฟ้าไม่ต้องระบายก็ได้นะคะถ้าเข้าใจแล้วก็เดี๋ยวเรามาระบายสีพร้อมๆกันเลย Thank you.
สำหรับการต่อเติมรูป My City ก็เสร็จเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเรามาลองดูผลงานของเด็กๆกันนะคะสำหรับงานนี้ก็เสร็จเพียงเท่านี้ค่ะ